ดินแดนที่แทบจะไม่มีมนุษย์คนไหนได้มาเยือนยิ่งกว่าสุดขอบโลกเที่ยวลืมบ้านคลิปนี้พาทุกคนล่องเรือสู่ทวีปที่ 7 ของโลกแอนตาร์กติกาเราเริ่มต้นกันที่เมืองอูชวยาเมืองที่อยู่ใต้สุดของโลกเพื่อล่องเรือไปสู่แอนตาร์กติกาต้องผ่านเดรกพาสเซจที่คลื่นสูง6 เมตรเมาเรือกันไม่หยุด Drake Lake or Drake Shake เริ่มมีคลื่นแล้วเหรอตายละคือแรงมากเฮ้ยเจ้าของ แอนตาร์กติกาจะมีทั้งหมด4 ตอนในคลิปแรกนี้เพชรจะพาเที่ยวเมืองอูชวยารีวิวเรือและกิจกรรมต่างๆไปดูกันว่ากว่าจะถึงแอนตาร์กติกาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างใครที่อยากไปเที่ยวแล้วยังไม่มีข้อมูลคลิปนี้มีคำตอบให้แน่นอน So Happy Granola Bite ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ 100% ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีโซเดียมพกง่ายกินเพลินจนหยุดไม่อยู่สั่งไปลองชิมกันได้นะทุกคนสแกน QR code นี้ได้เลยค่ะ The little things that make you so happy Let's go to อุชุยาสุดขอบโลกUshuaia, Argentina. ถึงแล้ว the end of the world อุชุยาเมืองใต้สุดของโลกนะคะแต่ดันมาเจอพี่คนไทยที่นี่แล้วเขาก็รู้จักไปโดนด้วยพี่เขาเพิ่งลงมาจากเรือครูซแอนตาร์กติกาที่เรากำลังจะไปในวันพรุ่งนี้เลยตอนนี้เรากระเป๋าอยู่นะคะคือคนที่มาเที่ยวเนี่ยดูเปลี่ยนไปเลยสไตล์เพราะว่าอย่างที่ผ่านมาทั้งหมดคือมันเป็นเป้แบ็คแพ็คเลยมาที่นี่ก็คือเป็นกระเป๋าลากกันหมดเลยส่วนใหญ่เขาก็น่าจะมาล่องเรือกันเดี๋ยวแหละพวกเราเลยยังไม่ออกมาเลยวันนี้เขามีโรงแรมให้ใช่ไหมคะเขาก็รวมไปในเรือแล้วเนาะต่างๆแน่ใจใช่ไหมเราจะไม่ต้องนอนข้างถนนใช่ไหมวันนี้โอเคฮะอ๋อมีชื่อโรงแรมมาเรียบร้อยแล้วโอเคของฉันยังไม่มาเลยได้มาแล้ว1 ใบเดี๋ยวก็มา เมื่อกี้คุณนะค่ะไทยนะสแกนบอร์ดดิ้งพาสผิดไปสแกนของโชดแล้วก็เขาก็ให้ขึ้นเครื่องมาด้วยประเด็นคือเขาไม่สนแล้วเขาก็ประกาศในเครื่องนะคะไทยสประกาศพาณิชย์เหมือนคุณอยู่ที่ไหนยังไงเกิดอะไรขึ้นเครื่องมาหรือยังหรือว่ายังไม่มางงเขา no worry ที่นี่คือความจริงชิลมากทุกคนตั้งแต่แบบว่าเพชรเนี่ยเป็นผู้ชายในไฟล์หนึ่งมาแล้วเขาแก้เปลี่ยนเจนเดอร์ไม่ได้เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรช่างมันตามนั้นนามสกุลฉันก็เขียนผิดนามสกุลเขียนผิดกว่าจะแก้ได้จริงๆนี่คือไฟมหากาพย์เนอะนึกว่าจะไม่ได้บินแล้วอะเพราะว่าจองมาจากไทยใช่ไหมตอนแรกจ่ายเงินไม่ได้จ่ายเงินได้แต่ใส่นามสกุลผิดแก้เองไม่ได้ส่งเมลไปไม่ตอบต้องให้เพื่อนคนอาเจนโทรไปจัดการให้ค่ะวุ่นวายมากกว่าจะเช็คอินได้นู่นนี่เว็บก็หมุนเหลือเกินค่ะฟลายบอลไดสุดเย่กระเป๋าฉันมาแล้วโอเค let's go เฮ้ยเรื่องการถามเลยว่าเราจะไปที่พักกันยังไงดีโฮลาWelcome to Ushuaia. How are you? I am Matias. Nice to meet you. She's Adriana. Nice to meet you. Finally, you are here, guys. Yeah. Everyone. บรรยากาศดีมากเมืองมาดูใหญ่กว่าเอลคาราฟาเต้ดูมีอะไรมากกว่าหนาวไม่หนาวเท่าไหร่อ๋อนี่รถบัส Feel it in my bones. I can feel it in my veins. Hands in the sky. I can feel the winds of change. You live and you learn, and I hope I've seen enough. ถึงแล้วนะคะโรงแรมวินแฮมบนเขาเลยวิวดีมากนี่เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในทริปจองเองก็คงนอนธรรมดาหรือไม่ก็บังเบสเหมือนเมื่อคืน6 คนค่ะ อันนี้คือมันอินคลูดไปแล้ว มันอินคลูดในทัวร์ไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วกำลังเช็คอินนะครับแล้วเขาก็มีคาเลนด้าให้ด้วยว่าเย็นเนี้ย6 โมงมีไอซ์เบรกกิ้งห้องสวยงาม We got the city view Thank you so much นี่มันดีที่สุดเลยเพราะเขารวมมาแล้ว เราก็เลยได้นอนอย่างดีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ tourist information นะคะก็เมื่อกี้เขาให้ข้อมูลอย่างดีเลยว่าเราควรจะทำอะไรไปที่ไหน Any recommended car rental You have king crab restaurants all over here. One is over here and it's called
La Casa. But you have many. You have El Faro, or over here you have, for example, Volver. คือเพชรอยากมาส่งโปสการ์ดที่นี่จากจุดที่เขาไปส่งกันเทรคไปส่งแต่สรุปมันปิด ซ่อมบำรุงปิด มาสักพักแล้วใช่ ก็คือเขาบอกว่าไปถ่ายรูปได้แต่ว่าถ้าส่งก็ให้ส่งจากในเมืองเอาก็เลยอ่ะโอเคแล้วก็เขาบอกว่าตรงนั้นมันเป็นในส่วนของ National Park คือถ้าไปต้องเสียค่าเข้าโอ้แดดแรงมากเสียค่าเข้า 40,000 คนละ เขาบอกว่า 40,000 แค่จะไปส่งอ่ะมันไม่คุ้มมันก็ควรจะไปเที่ยวตัวอื่นในพาร์คด้วยซึ่งก็จริงการจะไป National Park ห่างไป10 กิโลไปแท็กซี่ก็ได้ไปทัวร์ก็ได้ หรือจะนั่งไปแล้วขึ้นรถไฟก็ได้ ใช่ซึ่งรถไฟคนละ 62,000บวกค่าเข้าอีก 40,000 เป็นแสน2 คน 200,000 เดี๋ยวไปหารถเช่าดีกว่าแล้วก็เรามีเวลาคือเขาก็เราจะต้องมาเจอกันตรง meeting point 3:40 ใช่ไหมก็ฉะนั้นเราว่าวันนี้ตอนนี้มันบ่าย 2 กว่าก็เดี๋ยวทำกันบ้านหาข้อมูลแถวนี้แล้วก็หารถเช่าน่าจะเป็นออปชันที่ดีที่สุดเนี่ยมีติ้งพอยต์เราว่าคือตรงนี้แหละอ๋อโอเคทุกคนกำลังต่อคิวตอนนี้เราก็เลยอยู่ที่แถวท่าเรือนะคะคือ end of the world แต่ว่าร้อนกว่าเอลคาราฟาเต้อะจริงๆแล้วเมืองที่อยู่ใต้ที่สุดอะคือเพอร์โตวิลเลียมเนอะอยู่ที่ชิลีแต่เขานับเมืองนี้ซะมากกว่าเพราะว่ามันมีกิจกรรมมีแอคทิวิตี้มีคนอยู่มากกว่าไหมมันดูเป็นเมืองมากกว่าตรงนี้ก็คือรอบๆเนี่ยขายทัวร์ทั้งหมดเหมือนเดิมมาที่นี่ไม่ต้องรีบค่อยๆคุยค่อยๆหานี่โอ้ยวิวสวยมากเลยเรือลำเล็กเนี่ยคือเราว่ามันคือเรือที่ออกไปดูไลท์เฮาส์กับเพนกวินอ๋อเนี่ยกลิ่นทะเลเลยคือนกนางนวลของจริงแล้วค่ะก่อนหน้านี้เจอแต่นกนางนวลที่เหมือนไม่ใช่นกนางนวลเมืองชวยานะคะจะบอกว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวจ๋ามากๆมีฮาร์ดร็อกด้วยคือดูเป็นเมืองที่ใหญ่เลยถ้าเทียบกับเอลคาราฟาเต้หรือชาวเต้นนี่ก็คือจิ๋วไปเลยชาวเต้นน่าจะแบบ1/10ยังไม่ถึงใช่นี่มีช็อปแบบร้านเอาดอดีๆเลยนะคือนี่มีช็อปทิมเบอร์แลนด์ด้วยนะทุกคนภารกิจเราตอนนี้ก็คือเดี๋ยวไปดูเรื่องรถเช่าก่อนเมื่อกี้ดูในเว็บตามที่เขาบอกแล้วมันมีจีปคันที่เราอยากขับมากในราคา 75,000 คือเขาบอกว่ารถเช่าเราจะประมาณ 50,000 60,000 50,000 จะเป็นราคาแมนนวลซึ่งคนทวีปเนี่ยเขาขับแมนนวลกันหมดแต่เรามันขับไม่เป็นอูโชย่ามีประชากรล่าสุดกี่คน 80,000 คนโอ้ก็เยอะนะเพราะว่า2001มี 42,000 คน2010 56,000 มันคือเพิ่มมาดับเบิลเลยนะ2024 80,000 คน 80,000 ก็คือเมืองเขาขยายนี่คิดดูว่ามีช็อปซัมซุงเกาหลีอะทุกคนเรารู้สึกว่าเขามาตีตลาดอเมริกาใต้ก็จะเป็นรถฮุนไดตู้เย็น LG ที่สนามบินมีให้ดูของจริงด้วยเนอะแล้วนี่ก็ช็อปซัมซุงก็ตั้งแต่ตอนที่เรามาเที่ยวที่ซานเฟโตก็มีคนเกาหลีคนจีนที่ถูกส่งทำงานที่นี่อยู่ไม่น้อยนะใช่จริงเขาก็มาเจาะตลาดที่นี่เนาะร้านคือมันดูดีเลยแต่ก็รู้สึกถึงความแพงขึ้นมาเลยแต่อูเบอร์ไม่แพงอูเบอร์ที่นี่ถูกกว่าเอลคาราฟาเต้เราว่าอาจจะเป็นเพราะว่าที่เนี่ยมันมีทั้งคนที่อยู่แล้วด้วยไงแล้วก็ต้องใช้เซอร์วิสเหล่านี้แต่คาราฟาเต้มันคือนักท่องเที่ยวหมดเลยเกือบทั้งหมดโอเคเลี้ยวขวาจ้าตอนนี้คือทุกออฟฟิศเนี่ยเปิด 4 โมงแต่ในนี้มันขึ้นว่ามันเปิดตลอดก็คือมาถึงก็ไม่มีนะคะหรือจะเดินไปถามร้านนั้นอีก2 บล็อกเดินไปดูก่อนละกันเนาะได้โอเคคือดูมา3 ร้านแล้วทุกคนพักกลางวันนอนตอนบ่ายกันหมดเลยวันนี้ฟ้าสวยมากพรุ่งนี้ขึ้นว่ามีเมฆแต่ก็เอาจริงเอาแน่นอนอะไรไม่ได้หรอกอยู่ที่นี่อากาศเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเลยค่ะมาที่ต่อไปล็อกเขียนไว้ว่าเปิดแต่ไม่มีคนเลยล็อกไปกินข้าวก่อนดีอ่ะทำอะไรไหมเนอะเหมือนทำอะไรไม่ได้อ่ะก็คือเขานอนกลางวันกันอ่ะใครอยากทำงานกับนอนกลางวันก็มาทำงานที่อุเชย่านะทุกคนเอลคาราฟาเต้อย่างเงี้ยได้นอนกลางวันเขาพักบ่ายโมงถึง4 โมงกันเกือบทุกที่เลยอ่ะคาราฟาเต้เปิด5 โมงเลยใช่ไหมคาราฟาเต้ได้นอนนานกว่านะที่นี่นอนได้ถึง4 โมงป่ะ10 โมงถึงบ่ายแล้วก็5 โมงถึง 2 ทุ่ม
นี่เราอยากขับคันนี้อ่ะเรเนเกตเนี่ยแต่คันนี้แมนนวลปะกินข้าวก่อนแล้วกันเนาะเจออีกร้านทุกคนอันนี้ก็คือ Enterprise รุ่นนี้นั่นเลยนะปิดเปิดบ่าย 3:30ตอนนี้คือสรุปมันไม่ใช่แค่ร้านเช่ารถที่ปิดนะช้อปปิ้งก็ปิดทุกคนนอนหมดเดี๋ยว 3-4 โมงค่อยเปิดแล้วฉันทำอะไรได้บ้างตอนนี้ข้าวฉันก็ยังไม่ได้กินนะ Listen to the songs coming from the streets when all your friends have gone to sleep. โอ้ยน้องแมวหายอ่ะเขาให้$50เลยนะทุกคนถ้าเจอน้องแมวน้องโซน่า Stereo louder, paint your eyelids yellow green. สรุปนะทุกคนก็คือมากินซูชิในเหมือนเป็นคอมมูนิตี้มอลล์แล้วก็มีวอล์กกินง่ายๆไปก่อนตอนนี้รอไว้ว่าถ้าเราชอบเปิดแล้วก็กำลังคิดอยู่จะเอายังไงกับชีวิตดี กับแผนที่คู่ใจ นาจะได้กลับมาดูแผนที่อะไรแบบนี้นะ จริง แต่เขาทำดีเหมือนกันนะเนี่ย เมืองนี้เราว่า tourist information ดี เมื่อกี้ดูทัวร์แล้วตกคนละประมาณ100,000อ่ะก็คือ200,000แพงมากอ่ะเราเช่า75,000 แล้วค่าเข้าก็คนละ80,000 บวก75,000ก็เป็น155,000แต่เราจะขับไปไหนก็ได้เลย ใช่คุ้มกว่า แต่ว่าถ้าอันนั้นอ่ะก็คือคนละแสนเท่าไหร่นะ 125,000 แสน25,000รวมกัน2คนก็คือ250,000 เออ ไปได้แค่นั่งรถไฟ ใช่ คือวันก่อนเพชรกัดปากตัวเองแบบกัดแรงมาก ตอนนี้ริมฝีปากด้านข้างก็เลยเป็นรูแบบเป็นหลุมลงไปเลยเจ็บมากกินทุกอย่างลำบากมากค่ะชีวิตนี่เป็นข้าวผัดไก่สไตล์อะไรไม่รู้นะกินจ้างงๆดีอ่ะแต่ก็กินได้อยู่นะสู่ภารกิจตามหารถเช่าไปถามยูโรคาร์มาแล้วเมื่อกี้อาราโมบอกมี SUV คันใหญ่ Toyota Cross 1,250,000เช่าได้พรุ่งนี้ 10:30ก็คือยังแทบไม่ได้เช่าเลยอ่ะเฮ้ยนี่ไงมีรถจี๊ปมาคืนอ่ะใช่ไหมอ่ะมาดูเจ้านี้นะคะ Localiza Rent-A-Car เขามาตอนกี่โมง3:59ก็ไม่เป็นไรนะคือเขาจะหยุดกลางวันแต่เขาตรงต่อเวลา ถูกต้องก็คือเจ้าไทเกอร์มีนะแต่เขาให้เรา174,000รวมประกันทุกอย่างเช่าวันนี้ได้เลยคืนพรุ่งนี้โหดอยู่นะราคาตอนนี้เริ่มคิดอีกทางว่านั่งแท็กซี่ไปถึงข้างหน้าเราไปฮิชไฮค์ขอคนเข้าไปด้วยแต่ต่างก็บอกว่าแล้วถ้าตอนออกมาไม่ทันแล้วตกเรือล่ะหรืออีกทางไม่ต้องไปมาละแพงขนาดนี้ก็คือสรุปก็คืออาทิตย์นี้มันเป็นวันชาติของอาร์เจนตินาด้วยนะก็คือแพงมีไงแต่เป็นวันที่28ใช่คืออีกออปชั่นหนึ่งก็คือเช่าวันที่28ตอนกลับมาโอเคร้านนี้เชฟโรเลตนะคะ98,000ค่อยราคา make sense หน่อยกาเซียมาอีกเจ้าแล้ววัดแอป24 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าไม่ตอบวัดแอปไปได้24ชั่วโมงแต่ว่าตอบมาอีกเรื่องนึงไงเอาไงกลับไปร้านนั้นเหรอ Fox นี่เดินมาสุดเมืองแล้วนะชั่วโมงกว่าจริงๆเนี่ยมันควรจะจบได้ตั้งนานแล้วแต่เขาปิดเนี่ยเราก็เลยต้องไปกินข้าวรอก่อนจากการคิดและตัดสินใจแล้วเราเลือกที่จะไม่ไปแล้วเพราะ1ไปรษณีย์ปิดแล้วต้องเสีย 40,000ก็คือคนละ1,300-1,400เข้าไปเดินเทรลที่เราไม่ได้อยากเดินอ่ะแล้วมันก็สวยกว่าด้วยที่อื่นแล้ว2คือเราก็ต้องเร่งด้วยนะใช่เราต้องรีบเพราะพรุ่งนี้เรามีเวลาถึงแค่บ่าย 3:40เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเราเก็บเงินไว้เรียก Uber ไปเที่ยวในเมืองไปเดินช้อปปิ้งเพื่อได้รองเท้าคู่ใหม่รองเท้าเพชรไม่แทบจะไม่มีผืนแล้วตอนนี้หรือไม่ก็ชิมร้านอาหารต่างๆในเมืองก็ได้จริงตอนนี้มาเดินเล่นนะคะอากาศดีมากเลยอ่ะสวยด้วย1 2 3 When I wear my colored glasses, the sun comes shining through. When wearing my rose-colored glasses, the world looks shiny and new. The skies are ever so blue. I'm happy. เป็นไงอร่อย YouTube Yes YouTube Hola Tell you what I see. What is the most popular flavor? In Argentina, dulce de leche. Dulce de leche everywhere. Yes. Whenever I'm sad. ดulce de leche ก็คือนมข้นตุ๋นกาเซียได้แล้วของเรา 4,100 อาร์เจนตินาเปโซ ชีวิตขับเคลื่อนด้วยไอศกรีม
ทุกคนคะไม่ไหวแล้วก็คือต้องหาอาหารเอเชียนกินแล้วมันก็มี1ร้านที่ดูดีชื่อเอเชียกูเม่นะคะเปิดช่วงเย็นก็เลยยังไงก็ต้องกินร้านคนไม่ไหวแหละก็ขอจัดอาหารเอเชียนเข้าวันนี้ก็จะขึ้นเรือยาวๆไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้กินป้ายถัดไปหลังจากที่เรากินข้าวกันอิ่มแล้วนะครับ อิ่มมีความสุขมากเลยอ่ะโทอร่อยอ่ะ แต่ราคาก็แอบแรงนิดนึงนะ เพราะอาร์เจนตินามันรู้สึกว่า อาร์เจนตินามันแพงมากทุกอย่าง มันแพงกว่าที่เราคิดไว้ ป้ายถัดไปก็คือเราจะไปที่เลอคาบาน่าวิวพอยต์ซึ่งเลยจากโรงแรมที่เราอยู่ไปไม่ไกลแล้วก็เดี๋ยวจะเดินลงซึ่ง Google Map บอกว่าเดินลงประมาณ15 นาทีป่ะก็จะเป็นการดูพระอาทิตย์ตกที่เมืองที่อยู่ใต้สุดของโลก A few moments later. ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว เย็นๆเลยค่ะตอนนี้แล้วก็เริ่มแบบพบค่ำนะใช้คำนี้ไหมแดดคล้อยลอยต่ำวันนี้มันก็เหมือนเป็นอารมณ์คอมมูนิตี้มอลล์นะคะมีร้านรวงต่างๆแต่ว่าก็ปิดแล้วแหละตอนนี้ที่เปิดอาจจะมีเหมือนเป็นพวกร้านเบียร์ร้านอาหารนะคะลาคามาน่าเบียร์พอยต์ส่วนร้านอื่นเนี่ยเขาตรงนี้ที่เพชรเดินอยู่เขาจะเป็นร้านชานะร้านชาร้านเค้กปิดแล้วนั่นไง คนขับลงไปเบียร์พอย เขาอยู่ที่ร้านนี่แหละเมื่อกี้คนขับเขาวิ่งลงไปคือไปหาเพื่อนหรือเปล่าหรือว่าอะไรโอ้เย็นนะเนี่ยแต่จริงๆวิวจากโรงแรมเราอะห้องเราก็สวยมากแล้วนะเธอใช่ร้านเขาปิดหมดแล้วปะเนี่ยมานี่ก่อนตกลงมาทำอะไรไม่เห็นพระอาทิตย์ตกเลยเพราะว่าอยู่ในดงนี้ ก็นึกว่ามันจะเห็นนะ ถึงเราจะเดินกลับห้องเลย ก็นี่ก็ค่อยๆเดินลงไป อ๋อนี่คือทางเดินลงใช่เนี่ยเดินลงไป ขึ้นมาเพื่อลง เดินย่อยถือว่าเดินย่อย โอเคนี่คนขับอูเบอร์เราใส่หมวกดำ คนขับก็คงแบบว่า ก็ดีเหมือนกัน มีคนจ่ายค่าขึ้น จะมาหาเพื่อนพอดีสรุปก็คือขึ้นมาเพื่อเดินนะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนที่เราขึ้นเรือ สุดท้ายเราก็ไม่ได้ไป National Park แล้วทุกคน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันวันกลับมาดีกว่าMorning เช้าวันนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บกระเป๋ากินข้าวเช้าแล้วก็เย็นนี้ไปขึ้นเรือเนอะระหว่างวันก็คือจะเป็นฟรีไทม์ ใช่แล้วจะถ่ายรูปเล่นในเมือง วันนี้ไปถ่ายรูปเล่นในเมืองการแต่ว่าเขาก็มีเอกสารให้เนอะคือเรือที่เราไปรอบนี้ก็คือของ Intrepid ชื่อว่า Ocean Endeavor ใช่นั่นคือชื่อเรือส่วนชื่อบริษัทคือ Intrepid ค่าเสียหายทริปนี้คนละเท่าไหร่คะเราจองไปประมาณ 7,000 นิดๆ US ดอลลาร์ไม่ใช่บาทนะทุกคน แล้วเราก็บวกค่าประกันอีกที่เราต้องซื้อเพราะว่ามันเป็นประกันไม่เชิงเฉพาะหรอกแต่ว่าเขา require เป็น requirement ว่าต้องมีประกันที่ cover Antarctic ซึ่งก็ตัวประกันเดินทางเนี่ยส่วนใหญ่ก็ cover นะที่เพชรโทรไปถามทุกเจ้าในไทยแต่ว่าด้วยวงเงินที่เขาต้องการอ่ะก็คือให้ซื้อเป็นรายปีไปเลยคุ้มกว่าคือรายเที่ยวซื้อได้ไหมซื้อได้แต่เพิ่มอีกประมาณนิดเดียวอ่ะไม่ถึง1,000มั้ง1,000 กว่าบาทแล้วแต่เจ้าก็คือได้เป็น annual คุ้มกว่าเราก็คือซื้ออันแพงไปเลยคือเพชรอาจจะโชคดีตรงที่ประกันรอบที่แล้วคือเพชรเคลมได้เพราะกระเป๋าไม่มาเพชรก็เลยเอาเงินก้อนนั้นมาหมุนต่อในการซื้อประกันปีต่อไปมาถึงโรงแรมเนี่ยเขาก็มีใบนี้ให้เลยแบบ Welcome to Ushuaia สวยอ่ะก็อันนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆแบบมาลงทะเบียนปุ๊บเขาก็จะบอกว่าวันที่18ก็คือเมื่อวานทำอะไรมีกิจกรรมอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้คือ day 2ใช่ป่ะวันที่19ก็คือมีบอกว่าให้เอากระเป๋าลงมา 7:00 นถึง 8:30 นเขาจะเอาขึ้นรถบรรทุกซึ่งออกไปแล้วที่ถามว่าทำไมเราถึงเลือกเรือลำนี้กับ Intrepid ใช่ป่ะคือเรามีสไลด์สั่งทำ pitching deck มาให้เพชรนะว่าจะไปเรือลำไหนดีมันมีหลายบริษัทมากที่เขาออฟเฟอร์ทัวร์นี้ไปแอนตาร์กติกาแต่ละบริษัทก็จะมีหลากหลายโปรแกรมเลยตั้งแต่แบบสั้นซึ่งสั้นก็คือ9 ถึง 10 วันจนยาวคือ20 วันอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยคือ1เราว่ามันราคาไม่แพงราคาถูกเราใช้คำว่าถูกไม่ได้เธอก็ต้องถูกกว่าเนอะถูกกว่าเพื่อนคนอื่นๆอย่างเงี้ยคือเราเสียมัน 7,000 กว่าใช่ป่ะแต่ว่าของบริษัทอื่นๆก็มีตั้งแต่10,000ขึ้นยันแบบ 20,000เลย
คือถามว่าในเรือลำนี้มีแพงกว่านี้ไหมมีก็คือแล้วแต่ว่าเราเลือกห้องแบบไหนเราก็เลือกห้องที่แบบว่าไม่ได้ใหญ่มากเกือบจะทุกห้องเลยมั้งมันมีกระจกอยู่แล้วให้เราเห็นวิวอันนี้คือ1คือราคาเราว่าโอเค2คือเวลาที่ไปใช่ป่ะเมื่อเทียบกับทริปอื่นๆที่เราแพลนมาเนี่ยคืออันนี้มันฟิตที่สุดแล้วก็3คือสถานที่ที่ไปมันก็คล้ายๆกันทุกครูซไลน์อยู่แล้วอันที่4คือเจ้าเนี้ยมีมานานเรือเขาอาจจะไม่ได้ใหม่ที่สุดคือเขาเป็นเรือที่เอามา refurbish แต่ว่าก็คือมีชื่อเสียงคือเขาทำทัวร์แบบนี้มานานแล้วก็มีคนรีวิวไว้เยอะว่าแบบบริการดีแม้ว่าเรือมันจะแบบไม่ได้หรูหรา คลาสสิกต้องใช้คำว่าคลาสสิกดีกว่าอายุมัน 20-30 ปีแล้วแต่เขามา refurbish ใหม่แล้วก็เห็นมีแบบหลายๆคนที่ถ่ายคลิปของอันนี้เราก็รู้สึกว่ามันให้ vibe แบบ expedition มากกว่าไปแบบluxury คือเรือลำอื่นที่แพงก็คือแบบตกแต่งใหม่เนาะ luxury มากๆคือดูไฮโซหรูหรามากๆเลยก็อยู่ที่ว่าเราอยากได้ไวบ์แบบไหนอยากได้ไวบ์แบบไหนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นแบบเราออกไปแบบ expedition นิดนึงโอเคเดี๋ยวเจอกันที่เรือตอนเย็นมาที่อุสยาค่ะสิ่งหนึ่งที่ทำได้ฟรีแล้วก็ควรทำก็คือมาขอเซอร์ติฟิเคตแล้วก็สแตมป์มีทั้งหมด6อันนะคะอยู่ที่ tourist information ตรงกลางเมืองตรงท่าเรือเลยก็เอาทุกอย่างมาสแตมป์ได้สแตมป์พาสปอร์ตก็ได้โปสการ์ดก็ได้นะคะแล้วก็ขอเซอร์ติฟิเคตแบบนี้ก็ได้เขียนชื่อตัวเองแบบนี้นี่เรียบร้อยแล้วเซอร์ติฟิเคตหวังว่าจะอยู่รอดปลอดภัยจนถึงเมืองไทยนะคะก็จะมีสแตมป์ทั้งหมด6อันมีคอนโดมีตัวไลท์เฮาส์นะคะมีลูกทวีปมีน้องพิงกุมี2อันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้คือสแตมป์ด้วยความเร่งรีบทุกคนเพราะว่าคิวมันยาวนะคะจะให้ดูคิวตอนนี้นี่คือคิวคนมาสแตมป์ทุกคนแล้วก็สแตมป์ก็คือมีแค่ตรงนี้นะคะมี6อันกว่าจะสแตมป์ก็เสร็จอาจจะมาตอนเย็นก็ได้เพราะว่าคนน้อยกว่าแต่พอดีวันนี้มาตอนเช้าพอดีก่อนขึ้นเรือ Hi Where you come from Argentina Oh Bye Hello Speak in English. Yes Helloเดี๋ยวนะ Hi Hola Popular What's your name? Pet What about you? My name is Mateo. Nice to meet you Nice to meet you. Bye โอ้โห งงน้องๆไม่ค่อยเห็นคนหน้าตาแบบนี้มั้งคะโอเคค่ะกลับมาเรื่องของเราถึงเวลาที่เขานัดแล้วเรือของเรามาตั้งแต่เมื่อเช้านะคะอยู่ลำสุดท้ายเลยอินทรพีดคิดว่าวันนี้หลายลำก็คือออกเหมือนกันเรือก็จะมีหลายไซส์นะตามที่ต่างบอกนี่ทุกคนเรือของเราคือลำนู้นลำสุดท้ายเนาะดื้อIntrepid นี่ก็คือเป็น meeting point เรือเรากี่คนนะวันนี้190เมื่อกี้เรามีไปถามบริษัทหนึ่งเนอะที่เป็นทัวร์เพราะว่าเราเห็นเขาติดว่า Antarctica last minute เพราะว่าตอนที่ทำรีวิวก่อนจะมาเรือเนี่ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมาถึงเนี่ยแล้วเดี๋ยวให้มารอ last minute มันถูกเพราะว่าเราจำนวนคนน้อยใช่ไหมแต่บางคนก็บอกว่าหลังจากโควิดมันไม่ได้ลดราคาขนาดนั้นแหละเมื่อกี้เราก็เลยไปถามเราสนใจเขาก็เลยบอกว่าคือตอนนี้มันเต็มจนถึง December เนอะไม่มีเลยก็ต้องลงชื่อไว้แล้วก็ต้องอยู่ที่นี่แถวนี้เพราะว่าการที่เรือเขาจะปล่อยโควต้า last minute ออกมาเขาจะไม่มีการ publish ออนไลน์นั่นคือคุณต้องมาถามหรือคุณก็ต้อง inquiry ไว้เนาะไม่รู้ว่าไหร่ราคาก็ธรรมดาเลยธรรมดาแบบไม่มีอะไรเลยอาจจะราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 US ดอลลาร์หรืออาจจะมีถึง 4,000 ก็ได้แต่ว่าก็คือไม่มีอะไรเลยอาจจะเป็นเรือลำเล็กซึ่งราคาที่เราได้ 7,000 เราก็เลยรู้สึกว่ามันก็นอนแบนแล้วนะ Intrepid Ocean Endeavour Let's go ว่ายังจะมีที่เหลือนะมีรถบัส5 คันแต่ทุกคนก็คือปุ๊บขึ้นไปเขาก็วนกลับมารับใหม่กันเหมือนนั่งไปไกลเนอะเปล่า5 นาที Yes ได้เวลาขึ้นเรือคนสุดท้ายเกือบคนสุดท้ายของรถของขบวนจะได้ขึ้นเรือแล้ว
ฮัลโหล ไฮปั๊บกันสุด จริงคือไม่เอ็กโทรเวิร์ดก็ต้องเอ็กโทรเวิร์ดแล้วจุดนี้โชว์ไฮอันนี้มาเอาๆเอาพาสปอร์ตมาแลกกุญแจเขาก็จะเก็บพาสปอร์ตเราไว้ นี่ไงเขาเก็บเล่มสีน้ำเงินเยอะมากเลยหน้าไทยเฮ้ thank you thank you so much อันนี้คือห้องไทยธรรมดาสุดใช่ไหมไม่ถูกที่สุดเนี่ยคือเธอแชร์กับเขา อ๋อ ก็คือมาคนเดียว Are you ready ตึง เฮ้ยเขาทาสีใหม่ ๆหุ้ยโอเค It kind of feels like this. เย้ เข้ามาในห้องกันแล้วทุกคน ห้องไซส์กระทัดรัด เราจะต้องอยู่ในห้องนี้ไปอีก9 วัน 9 คืน 9 คืน 10 วันโดยประมาณ ใช่ มาดูดีกว่าว่าเขามีอะไรให้เราบ้าง นี่นะคะอย่างแรก อันนี้เป็นแบบแบตที่เอามาติดเสื้อได้เนอะก็คือเป็นรีดแล้วก็ติดได้เลย แล้วก็นี่นะคะที่ทุกคนจะได้ Intrepid เป็นเสื้อปร่องใส่ Hey, would you stay with me till the sun goes down? มันคือเสื้อยี่ห้อการ์ดมันดุทุกคนแต่เขามาเขาให้เสื้อการ์ดมันดุ Antarctic ดูดิดู But you look so fine, riding shotgun. โอเคแล้วก็ห้องก็คือเตียงคนละเตียงนะคะ มีปลั๊กไฟ มีบาร์โรบห้องก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เน้นนอนอยู่ง่ายกินง่าย Ooh, you make me sing, yeah. Let's go we follow a sign ตอนนี้เป็น safety drill ตอนนี้เป็นเหมือนเขาก็จะฝึก safety ให้เรานะคะ Oh, I just wanna be. It's a little bit about the communication. So as you know that as soon as we leave, actually for a while in Big Blue Channel, you might still have cell phone connection and internet on your own phone. So what I do, and of course the captain is doing everything, we're always looking at the weather chart. We're looking at wind and we're looking at wave heights. So this is, for example, a chart. I like it because it's very colorful. So it's very easy to see what is good here and what's bad. Where are we? So if you see, for example, blue color that looks like this is very good. That's kind of, completely like mirror water kind of thing. It's not a wind at all. If you have a little bit of like green, that's also usually very nice, good weather. When it starts to come to orange, it might be a little bit windy, maybe not possible for a kayak day, for example. If it comes to red, then that starts getting a little bit challenging for sure. And then if it starts getting even worse, it's up here, it's getting almost white again. You don't want to be there, not even with a ship or anything. This is high winds. The more wind, we know also it's gonna stir up more waves. So as you see, it's something coming here. So of course we want to get going as soon as possible to not end up in this wind. So this is tonight, how the weather is looking like. So it's around 29 knots, so it's quite windy. And then tomorrow, you're gonna be here. You can see it's calmed down a little bit, the wind up there, so we're not ending up in it. But it's gonna be windy. Drake leg or Drake shake เขาบอกว่า somewhere in the middle towards higher ก็คือแบบค่อนไปทาง Drake Shake คืนนี้นะครับก็คลื่นสูง5 เมตร เขาบอกว่าเรือลำนี้มันใหญ่ เราจะผ่านไปได้อย่างมั่นใจมั่นคงแน่นอน คือเรือที่ไปแอนตาร์กติกาต้องไปคลาสสิฟายว่าเป็น B class ก็คือสามารถไป expedition ในเขาเรียกอะไรสภาพบรรยากาศหรือว่าสภาพแวดล้อมที่ไม่ปกติหรือมีความแบบก็ไม่ได้คืนนิ่งๆเนาะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเป็นเรือที่ได้ classification แบบนี้เนี่ยมั่นใจเรือได้แน่นอนไปที่ไหนก็ได้ไปที่ไหนก็ได้ในโลกเพราะฉะนั้นคืนนี้เดี๋ยวเราจะไปกินยาแก้เมากันก่อนเขาบอกว่าให้ Drake proof ห้องตัวเองเลยนะในเกตทุกอย่างมันจะมีที่ล็อกใช่ก็อย่าวางของอะไรที่ให้อยู่ที่พื้นเพราะว่า
มันก็คือไม่ stable อยู่แล้วคืนนี้จะล่วงได้ของมีค่าเก็บในเกให้หมด ขาดอย่างเดียวคือเตียงมันไม่มีเซฟตี้เบลให้ ไม่มีเบดเบลถ้า ไม่ มี รู้ เบด ว่า เบล คืนนี้จะเป็นยังไงเหมือนกันเดี๋ยวมาคอยดูเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเดี๋ยวตอนนี้ไปกินข้าวแล้วเนาะ อีกแป๊บนึงใช่ไหม 15 นาทีกินข้าว ตอนนี้ก็ชิวๆไปก่อน Baby, what's on your mind? Thinking about all the mistakes you made. Oh, it used to be so easy. We had all the time in the world. อาหารเย็นก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะมีพาสต้าเลือกเส้นเลือกโปรตีนเลือกซอสแล้วก็อาหารอื่นตักตามใจชอบ มีข้าวมีไก่ แต่ไม่มีช้อน แต่อาหารดูดีเลยนะทำไมตอนนี้เริ่มมึนแล้วอ่ะ เริ่มมีคลื่นแล้วเหรอ ตายละเพื่อนเคยมีประสบการณ์เมาเรือหนักมากกันไหมคือมันเป็นสมัยที่เป็นเริ่มทำบล็อกแรกๆเลยแทสมาเนียเราว่าน่าจะคลื่นหนักมากอ่ะเราไม่ได้นอนทั้งคืนเรานอนไม่ได้แล้วมันทำให้เราแบบเครียดเลยอ่ะมีไข่เจียวนะจะดีมากทริปหน้าจะไม่ลืมน้ำพริกเลยทุกคนถ้ามาเที่ยวยาวขนาดนี้ปลาดูฟูพริกขิงต้องเข้าอ่ะไก่อร่อยนะเนี่ย พาเพชรชีมาดูพระอาทิตย์ตก สวยมากเลยอ่ะ Morning กับคลื่นสูง 5 เมตร ก็โค้งเคงอย่างรุนแรง แต่ว่าก็ยังได้อยู่นะทุกคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเมื่อกี้อยากแก้เมาไปอีกเม็ดนะคะนี่อาหารดูดีมากจะแพนให้ดูค่ะ Come tend the garden with me. We have so many seeds to sow. When the harvest comes in, it will be time to share what we have grown. ชอบความมีคิคูแมนด้วยนะทุกคนแล้วก็มีเวจจี้ไมค์ด้วยเพราะว่าออสซี่เยอะกันมาก Started, everything was groovy. จะให้ทุกคนดูน้ำนี่แก้วในชัดสุดนี่ดูความเอียงของน้ำความเปลี่ยนระดับของน้ำเห็นไหมว่าเรือมันโค้งเคงมากน้ำมันก็กิ้งไปกิ้งมาเอียงแล้วเอียงอีกเอียงแล้วเอียงอีกวันแรกที่แอนตาร์กติกานะคะโอ้โหทุกคนคือที่เห็นเราถ่ายอยู่เนี่ยมันไม่มีความ stable เลยอะไรทั้งสิ้นตอนนี้ก็อยู่ตรง Drake Passage เนอะซึ่งเป็น Drake Shake ค่อนไปทางเชคกี้ คือเราถามสตาฟว่าถ้าเทียบกับทริปอื่นที่เขามาเนี่ยทริปเนี้ยถือว่าคลื่นแรงมากมั้ยเขาบอกว่ามีเดียมนะแล้ว มีแรงกว่านี้ มีคนเปิดให้ดูด้วยที่มันแรงกว่านี้ของรอบที่แล้วอาทิตย์ก่อน คือแรงมากเฮ้ยเจ้าของคือ ลงหน้าเรือลงปุ้ง ใช่แล้วก็น้ำกระเด็นเต็มไปหมดเลย คือวันนี้กิจกรรมมันก็ยังไม่ได้มีอะไรมากหรอกเพราะเรากำลังเดินทางก็มีบรีฟนู่นนี่นั่นมีกิจกรรมบรีฟของคายักเดย์แพดเดิลเขาก็จะมีกิจกรรมเสริมต่างๆที่เราต้องเสียเงินเพิ่มซึ่งส่วนใหญ่เต็มหมดแล้วแต่อย่างเดย์แพดเดิลอ่ะเราก็อยากไปเราก็เลยไปขอร่วมแล้วก็เป็นเวทลิสต์เนอะหวังว่าจะได้ ส่วน briefing ที่สำคัญที่สุดที่ mandatory สำหรับวันนี้ก็คือ IATO IAATO ซึ่งก็คือเป็นเหมือนสนธิสัญญาที่ทัวร์ออเปอเรเตอร์เขาตกลงกันว่าเขาจะปฏิบัติตามเวลาที่จัดทัวร์ไปแอนตาร์กติกาแล้วก็จะมีแบบหน่วยงานนี่แหละที่มาสุ่มตรวจด้วยเขามีสเตชันอยู่ที่แอนตาร์กติกาเขาก็อาจจะอารมณ์เหมือนเวลาเราไปเที่ยวอุทยานแล้วมีเจ้าหน้าที่มาตรวจจ่ายค่าเข้าหรือยังแบบทำความสะอาดรองเท้านี่นั่นเวลาขึ้นมาที่เรือหรือเปล่าเนอะใช่เมื่อเช้าเขาก็จะสอนเราไงว่าของที่เราจะเอาขึ้นฝั่งไปบนแอนตาร์กติกามีอะไรบ้างให้เอามาดูก็ดึงพวกขนดึงอะไรเงี้ย ความสะอาดของออกดูดฝุ่นกระเป๋าอะไรเงี้ยเพื่อให้เราไม่ไปทำให้สภาพแวดล้อมเขามันเจือปนด้วยพืชพันธุ์ต่างๆที่เราอาจจะเอาไปแล้วมันไปเกิดไปโตบนนั้นอะไรเงี้ยหรือแบบแมลงเศษที่ผิดทางเนอะใช่เขาก็เหมือนสอนแล้วก็ให้เราลองชุดที่เราจะใส่ไปรองเท้าบูทหากางเกงกันน้ำนู่นนี่นั่นคือดีมากว่าเราไม่ได้มีกางเกงกันน้ำมาแต่ว่ามันก็มี donation box เนอะแล้วก็เราใส่ได้พอดีเลยทั้งกางเกงทั้งถุงมือก็เลยไม่ต้องเสียเงินกันค่ะใช่คืนนี้ก็ยังต้องทนกับสภาพแบบนี้ไปก่อนเนอะตอนนี้เดินตรงคืออะไรไม่รู้แล้วตอนนี้รู้สึกว่าเต้นง่ายกว่าเดินเมื่อคืนก่อนนอนยังนิ่งอยู่ไงใช่แต่พอตื่นมาประมาณตี 3 ตี 4ก็คือเริ่มเชคละก็
เอียงแบบเหมือนเอียงไปข้างหลังเอียงมาข้างหน้าเอียงไป กล้อง มา เนี้ยมันมีตัว stabilizer นะคะมันเลยดูไม่ค่อยออกขนาดนั้นแต่ถ้าความจริงตอนนี้ก็คือเหมือนแบบปึ๊กอย่างนี้เลยส่วนอาหารบนเรือเพว่าโอเคเลยนะก็ถือว่าอร่อยทำได้ดีพวกเนื้อต่างๆก็กินได้อิ่มน้ำสลัดกินเยอะคุกกี้อร่อยมากเลซินคุกกี้นี้เพกินไปเกิน10ชิ้นแล้วปกติไม่กินคุกกี้นะแต่นี่คือขาดไม่ได้เลย เขาเลี้ยงเราแบบว่ามีข้าวเช้าข้าวเที่ยง afternoon tea ซึ่งตะกี้เราเพิ่ง afternoon tea ใช่ ตอนบ่ายสอง บ่ายสาม ป่ะแล้วเดี๋ยวข้าวเย็นจะเริ่มละ กินมันทั้งวันนะมาเรือพวกนี้ทุกคน พิเศษวันนี้คือวันแรกที่เราอยู่บนทะเลใช่ป่ะก็คือกัปตันจะมี welcome cocktail 6:15 เฮ้ยวันนี้ตะกี้เพิ่งมีเซสชั่น Sea Bird ใช่ก็เราจะพูดเลยว่าเมื่อกี้ก็มีเซสชั่นซีเบิร์ดก็คือเขาก็อธิบายเรื่องนกนะนกที่เขาเหมือนไมเกรตเหมือนบินมาที่ขั้วโลกใต้บินกลับบินอย่างนู้นบินอย่างนี้คือเราเป็นคนชอบเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะฟังแล้วมันสนุกมากอะคนที่มาเล่านี่คือเป็นเหมือนแบบกิ๊กของการดูนกเขาเล่าละเอียดสุดๆอะทุกคนที่ขึ้นมาเป็นสตาฟคือบนเรือมันก็จะมีทีมเดินเรือถูกไหมเหมือนแบบชิปครูใช่ป่ะแล้วก็แบบโปรแกรมครูชิปครูก็คือแบบพนักงานเรือตั้งแต่กัปตันผู้ช่วยกัปตันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้จนมาถึงโปรแกรมครูซึ่งโปรแกรมครูก็คือจากบริษัท Interpret ซึ่งทุกคนก็จะต้องมีเหมือนแบบสิ่งที่ตัวเองถนัดไม่ว่า หนั จะ ง เป็น น้อยหนึ่งอย่างแบบถนัดสุดโต่ คายั ง ก ใช่คือเมื่อกี้แบบคนที่เป็นสตาฟคายักเขามานั่งกินข้าวกับเราเขาก็คืออันนี้เป็น second job ของเขาเขาก็มารับจ็อบช่วงนี้ซึ่งทีนี้เขามีเปิดบริษัทเกี่ยวกับคายักนี่นะคือทำทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่แล้วเขาก็เลยได้เข้ามาร่วมในโปรเจกต์นี้แล้วเราก็เห็นมีแบบ biologist geologist กับ glaciologist ใช่คือดูน่าสนใจมากหรือแม้กระทั่ง wellness เนอะโยคะก็คือมีไกด์แบบมีสตาฟที่แบบถนัดทางด้านนี้จริงๆโดยเฉพาะแต่คือทุกคนน่ะพอขึ้นมาแล้วอ่ะต้องทำหน้าที่หลักเหมือนกันก็คือเป็นทัวร์ไกด์ใช่ป่ะขับเรือโซดิแอคทุกคนต้องควรจะขับได้ใช่แต่คือเขาก็จะมีแบบ specialize ของเขาเช่นสมมติวันนี้คนที่ดูนกเนี่ยเขาก็จะมาเล่าเรื่องนกแล้วก็พาเราไปดูมันก็จะมีตากล้องมีโปรแกรมถ่ายรูปตอนนี้คือท้ายเรือก็คือแบบกล้องคือเวอร์วังกันมากคือเทเลแบบถ่ายนักฟุตบอลทุกคนแต่มาถ่ายนกกันนะโอเคก็เดี๋ยวเจอกันจ้าวันนี้ช่วงนี้ก็ยังพักผ่อนอยู่นะยังไม่ได้ถึงแอนตาร์กติกาก็เชคกันไปเรื่อยๆเขาจะมีแผนที่นะคะบอกว่าตอนนี้เราผ่านตรงไหนมาแล้วบ้างอันนี้วันที่1วันที่1ตอนบ่ายวันที่2ตอนเช้าเดี๋ยวเขาก็จะมาแปะเพิ่มอาจจะอยู่แถวๆนี้เนี่ยตอนเนี้ยตรงนี้ก็คือ Drake Passage นะคะเป็นบริเวณที่น้ำเชี่ยวรุนแรงที่สุดในโลกเราก็คืออยู่ตรงนี้อยู่มันก็เลย shaking โค้งเคงตลอดเวลาซึ่งนี้คือ South Polar ใช่ป่ะตรงนี้มีทัวร์นะแต่ไม่ได้อยู่ในทัวร์ที่เรามาอันนี้เป็นทัวร์แบบ South Pole ที่แบบว่าราคาเท่าไหร่คะถ้าเราจำไม่ผิดแบบเฉียดล้านอะมันบินมาลงเลยนะลงบนคอนติเนนต์แล้วก็นั่งสโนว์โมบิลไปปีนเขาคือเป็นกิจกรรมอีกเซตหนึ่งเลยแต่ของเราอ่ะที่เรามามันคือแค่นี้แอนตาร์กติกเพนินซูล่าก็คือบริเวณนี้เนี่ยที่เขามีรูปเยอะๆเนี่ยฉะนั้นเรือแต่ละบริษัทอ่ะเขาต้องเหมือนแบบแจ้งล่วงหน้าก่อนว่าทริปนี้แพลนนี้เขาจะไปโซนประมาณไหนเพราะว่าเขาไม่อยากให้แบบมีเรือ3 ลำอ่ะไปที่เดียวกันขึ้นตอนนี้คือแบบเราต้องมาถ่ายข้างนอกให้ดูกันทุกคนเย็นทั้งเย็นแล้วก็ว้าวดูเกิดอะไรขึ้นบิ๊กเวฟมากนี่ทุกคนดูความเอียงของเรือเทียบกับเส้นขอบฟ้าตอนนี้เริ่มปรับตัวได้ว่าก็เหมือนเต้นแทนที่จะเดินแล้วมันจะรู้สึกดีขึ้นวันนี้ก็ยังคงอยู่บริเวณ Drake Passage เหมือนเดิมนะคะซึ่งก็ไม่มีอะไรทำเพราะว่ามันโครงเคงมากแล้วก็เลยจะพามาทัวร์เรือกันในแบบฉบับที่มันโครงเคงแบบนี้นั่นแหละตอนนี้ก็คือเพิ่งตื่นไม่นานกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะโอเคเริ่มเลย3 2 1ตรงบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นตรงที่เข้ามาจากตรงนี้เนาะตอนที่เขาส่งเราเดินตึ้งเข้ามาถึงบริเวณนี้ที่เบสยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบประกาศรายละเอียดต่างๆมีคำถามอะไรก็ใส่ไว้ในกล่องได้อันนี้เขาก็จะแบ่งกลุ่มของเรานะคะเป็นตามสัตว์ต่างๆของเราอยู่กลุ่มนี้ leopard seal นี่เขาก็ให้ลง sauna stretch นะคะตรงนี้ก็เป็น information reception เปิด24 ชั่วโมงนะคะแล้วก็บริเวณรอบๆก็จะเป็นห้องพักห้องเรา5032
อยู่ตรงนี้นะคะ เด็กก็คือแปลว่าชั้นใช่ไหม ใช่ ตอนนี้เราอยู่ชั้น5ไปไหนตอนนี้มัดรูมไหมลองไปเด็กโฟกันที่ยืนอยู่อย่างนี้คือยืนตรงนะ อันนี้คือมัดรูมก็เป็นห้องที่เวลาที่ก่อนเราจะออกไปในแลนด์เนอะเราก็ต้องมาเปลี่ยนชุดที่ห้องนี้ก่อนก็จะเป็นล็อกเกอร์ของใครของมันเขาก็จะมีเบอร์ให้มาดูของเราอยู่ตรงนี้นะคะเบอร์16นี่ก็จะมีอันนี้เขาเตรียมให้เป็นเสื้อตัวนอกนะคะ Intrepid เมื่อวานก็มาลองเรียบร้อยแล้วสีสันน่ารักมากมีหมวกแล้วก็ไลฟ์แจ็คเก็ตหรือว่าชูชีพนะคะนี่ที่ขาดไม่ได้เลยเราไม่ได้ใส่รองเท้าเราลงไปเองนะเราใส่รองเท้าของเขาเป็นรองเท้าบูทล็อกเกอร์ใครก็ล็อกเกอร์มันนะคะเดินที่เดินเอียงจริงมาถึงแล้วเด็ก6อันนี้ก็จะเป็นเหมือนจุดรวมตัวตากล้องขึ้นมาเร็วค่ะตากล้อง Nautilus Lounge เอามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่เขาเหมือนเรียกมารวมตัวมารีแคปทำกิจกรรมเล่นเกมทุกอย่างก็คือห้องนี้มันเป็นคอมมอนรูมของทั้งเรือนะมีเครื่องดื่มบริการด้วยแต่ว่าจ่ายเพิ่มนะจ๊ะอันนี้แอลกอฮอล์มีหมดก็จะมีเวทีตรงกลางเขาบอกว่าคืนนี้เขาจะเล่นดนตรีกันด้วยเนอะมีที่ให้นั่งทุกคนก็ตอนนี้พักผ่อนตามอัธยาศัยกันอยู่ค่ะสับเรือง่ายๆเด็กก็คือชั้น forward คือข้างหน้า aft ก็คือข้างหลังแล้วก็ port คือซ้ายมือ starboard คือขวามือเพราะใช้เวลากัปตันเขาประกาศบอกว่าให้ไปรวมพลกันที่ชั้น6โซนข้างหลังก็คือเด็ก6 aft ก็จะเป็นแบบศัพท์ที่เขาใช้กันบนอุตสาหกรรมการเดินเรือโอเคเราจะไปข้างหลังกันอันนี้จะเป็นโซนด้านนอกแล้วนะคะก็คือ aft มา Thank you Oh no it's not warm ว้าวนี่เป็นบริเวณเด็ก7แล้วเนอะนี่ก็คือเหมือนขึ้นด้านนอกมาถึงเด็ก7ข้างบนก็มีเรือโซเดียกมีคายักของคนที่เขาจ่ายเงินมาแล้วเพื่อที่จะพายเรือนู่นนี่นั่นนะคะโอ้โหเราเริ่มแล้วตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากดูวิวเข้าไปข้างในกันดีกว่าหนาวแล้วป้ายนี้นะคะก็คือสำคัญมาก Master Station ก็คือถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินหรือเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะเรียกให้เราไปลงตัวที่ Master Station ซึ่งจะมี A กับ B ซึ่งเราต้องรู้ว่าของเราคืออะไรที่การ์ดเราก็มีบอกไว้หรือว่าที่ประตูห้องเขาก็จะมีเขียนว่า A หรือ B ถ้า Master Station B ก็คือให้มาเจอกันที่นี่ถ้า Master Station A ก็คือจะไปเจอกันที่ห้องอาหารซึ่งเรากำลังจะพาไปตรงนี้ก็เป็นบริเวณนั่งเล่นนะคะแล้วเขาก็จะมีอันนี้เป็นโปรแกรมของวันต่างๆแต่อันนี้ก็คือจะมีในห้องของทุกคนอยู่แล้วในจอโอเคไปต่อบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เพชรชอบก็เป็นเหมือนบริเวณ living room เป็น library นะคะเขาก็จะมีหนังสือมาให้เราหยิบไปอ่านได้เลยมีทั้งนิยายเรื่องเกี่ยวกับแอนตาร์กติกาเนี่ยนี่เขาก็จะมีแบ่งประเภทของหนังสือให้ด้วยนะคะอยากอ่านอันไหนก็หยิบไปอ่านได้เลยมีไพ่มีบอร์ดเกมให้เล่นนะคะแล้วก็มีพวกชากาแฟเครื่องดื่มคุกกี้ที่ให้กินได้ฟรีอันนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกน้องนกต่างๆค่ะเขาก็จะมาติ๊กดูว่าแต่ละวันเนี่ยเขาเจอนกพันธุ์ไหนแล้วบ้างซึ่งถามว่าเรารู้เรื่องไหมก็ตามเขาไปอ่ะมีเรื่องน้องเพนกวินแล้วก็น้องวานนะคะมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับแอนตาร์กติกาแล้วก็จะเป็นเรื่องของก้อนหินน้ำแข็งแล้วก็ทะเลแผ่นเปลือกโลกต่างๆเรือลำนี้มันไม่ได้เป็นแค่การมาเที่ยวเนอะเขาก็จะเหมือนมีนักวิทยาศาสตร์นักสำรวจเข้ามากับเราด้วยซึ่งถ้าเราสนใจโครงการไหนก็สามารถสมัครรายรับไปได้นี่เป็นโซนของฟรีผลไม้คุกกี้อร่อยมากเธอชอบอันไหนชอบเรซินเนาะเรซินตอนนี้ขาดตลาดนี่คุกกี้นี่คือกินไปเกิน10ชิ้นแล้วนะให้ที่1คือเรซินที่2คือบัตเตอร์ที่3คือช็อกโกแลตอร่อยบริเวณนี้จะเป็นประวัติของสตาฟนะคะต่อมาเป็นห้องอาหารอยู่กับของกินเนาะห้องอาหารหลักที่นี่นะครับก็คือชื่อว่า Polaris Restaurant อยู่ที่เด็ก6ก็เป็นบุฟเฟ่
เช้ากลางวันเย็นแต่ถ้าเราดูตามโต๊ะตามเก้าอี้อ่ะคือเขาก็จะล่ามโซ่ไว้ด้วยเลยเพราะเวลาเรือมันเอียงเงี้ยมันไหลอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นโซน forward นะครับของชั้น 6 หรือ Master Station A นี่ก็คือห้องพวกเราถ้าเราต้องมีการอพยพจุดรวมพลของเราคือตรงนี้ห้องอาหาร Polaris ถัดมาปกติทุกเรือสำราญเนี่ยมันจะมีโซนที่เขาแบบมีป้ายพวกนี้เป็นของที่ระลึกเวลาที่เขาไปเยี่ยม Port of Call ใช่ปะเรือลำนี้เนี่ยจะเขียนว่า Christina Katerina เพราะว่าชื่อเดิมก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็น Ocean Endeavor ก็คือชื่อนี้แต่ตะแกะตรงบอร์ดเราไปยืนอ่านมาเขามีชื่อมาแล้วประมาณ4ชื่อเพราะว่าเรือลำนี้อายุมากกว่าพวกเราอีกประมาณ40กว่าปีแล้วก็สร้างในโปแลนด์แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนชื่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนเจ้าของเพราะฉะนั้นชื่อล่าสุดก่อนที่จะมาเป็นชื่อ Ocean Endeavor เนี่ยก็คือชื่อ Christina Katerina ส่วนใหญ่ชื่อเรือจะเป็นชื่อผู้หญิงหน่อยเพราะว่าฝรั่งเขาจะเรียกแทนเรือว่า she หรือ her นะครับอันนี้ก็คือเราจะเห็นว่าเขาไปเยี่ยมพอร์ตประเทศไหนมาบ้างถ้าเขาเพิ่งเคยไปหรือว่ามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเนี่ยก็จะได้ป้ายแบบนี้มาเป็นเหมือนแบบของที่ระลึกตกแต่งสำหรับเรือก็เนี่ยวางเต็มเลยฝั่งนี้ด้วยฝั่งนู้นด้วยแล้วถ้ามีชื่อก่อนอันนี้เราว่ามันก็คงมีอีกที่เขาเก็บไว้โอเคตอนนี้เด็ก6เดี๋ยวเราจะไปเด็ก7 8ให้ดูตุ้มขึ้นมาถึงชั้น 7แล้วค่ะชั้น 7อาจจะเป็นห้องพักส่วนมากค่ะซึ่งตอนนี้เรือมันไม่ stable เลยฉะนั้นเราออกข้างนอกไม่ได้เขาปิดอยู่ก็เดี๋ยวทัวร์ในเรือไปก่อนเดี๋ยววันไหนถ่ายข้างนอกเราจะถ่ายให้ดูโซนนี้ก็คือสปาอยู่ชั้น 8หนวดหน้าหนวดตัวมีหมดเลยราคาประมาณนี้ค่ะครึ่งชั่วโมง70 US ดอลลาร์ 2,000 กว่าบาทราคาบนเรือนี่ตรงนี้ตรงสปาแบบนี้เลยบรรยากาศคือโคซี่มากแล้วก็นี่ตรงนี้จะมีฟิตเนสซ่อนตัวอยู่เล่นได้เลย24ชั่วโมงอุปกรณ์ครบครันห้องนี้เขาเอาไว้เล่นโยคะกันมีคลาสโยคะตอนเช้าด้วยแต่เราไม่เคยตื่นเลย2วันนี้ก็คือหลับเพราะกินยานะคะเรากลับมาที่เด็ก7ฝั่งแอฟก็คือมีออโรราลาวชิงอีกที่นะคะเป็นมีตติ้งรูมอีก1ห้องเมื่อกี้เขาใช้อยู่นี่เขาใช้ก็เสร็จแล้วคล้ายๆกันแหละเนอะแต่เล็กกว่าต่อมานะคะพาดูห้องซาวน่ากันต้องขึ้นบันไดวนคือเขาจะมีห้องซาวน่า2ห้องเบอร์1เนี่ยก็คือใครเข้าก็ได้ส่วนอีกห้องเบอร์2เขาจะให้สำหรับ private ก็คือเขาจะมีสเกจดูมีสล็อตไทม์ให้แล้วก็มาใส่ว่าเราต้องการจะใช้เป็น private ตอนกี่โมงได้ครั้งละ1ชั่วโมงมากที่สุด6คนนะคะมีข้างนอกด้วยนะคะตรงนี้เป็น outside deck ให้มานั่งข้างนอกได้ถ้าสมมติว่าข้างในรู้สึกว่าร้อนเกินไปแล้ววิวอีก1โซนนะคะที่เปิดบ้างไม่เปิดบ้างขึ้นอยู่กับว่าเขาว่างหรือเปล่าคือร้านขายของร้าน merchandise เข้าไปดูกันเลยโอ้ยคนเต็มร้านเลยคือเขาก็จะมีของฝากจากเรือนะคะมีเสื้อยืดที่ก็น่าต่ำนะแต่ว่าผ้าบางมากอ่ะอุ้ยตัวนี้สวยมากเลยที่เขาถือมาเขาก็จะมีลายข้างหลังบอกชื่อเรือ Antarctic Expedition Ocean Endeavor มีโปสการ์ดนะคะมีของต่างๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อลดราคานะเป็นเสื้อแบรนด์นะแบบราเวนอัคเทอริกอะไรแบบนี้อยากได้ตัวนี้นั่นคือน้องกิ้งก่าสีแดงรุ่นแพง800ลดไหมอ่ะ 20,000 กว่าบาทนะตัวนี้ That's great jacket. Is there any discount? Yeah, it's already discounted. It's already discounted to It's 800, right? No, it's down to. Oh no, this one's 500. 500? Yeah. Oh. That's the same jackets that we use. It's very, very Yeah, good I had one. Oh, did you? Yeah, I have one navy colors. เหลือ500 10,000 กว่าบาทเป็นน้องกิ้งก่าทองนี่นะคะเขาจะมีกระติกเยติถือไว้เลยถือไว้ก่อนอยากลองกระติกเยติที่เขาแบบพิมพ์ลายของเรือไว้ด้วยนะ Ocean Endeavor มีเป็นแก้วมักด้วยนะคะมีเป้พุงราเวนมีน้องวานมีกระเป๋ามีน้องเพนกวินมีเสื้อคือถ้าใครขาดอะไรก็คือมาซื้อที่นี่ได้เลยราคาไม่ได้แรงเนาะส่วนใหญ่ลดราคาด้วยอ่ะมีปฏิทินมีนู่นนี่นั่นนะคะสมุดโน้ตน่ารักดีแล้วก็มีขายยามีขายธงแอนตาร์กติกาแล้วก็มีโปสเตอร์ก็คือจะมีทั้งหมด3ไซส์เราว่าเราเอากลับไปแล้วมันต้องยับแน่เลยจบเรียบร้อยก็ยังมีในส่วนของ The Bridge นะคะซึ่งเป็นห้องของกัปตันที่ข้างหน้าเรือที่ตอนนี้ยังไปไม่ได้แต่เป็นที่ที่ควรไปมากเดี๋ยวเราเอาวันไหนอากาศดีๆตอนถึงแอนตาร์กติกาเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์กันต่อตอนนี้ก็ชิลๆพักผ่อนตามอัธยาศัยไปดู Fast and Fabulous โอเคเขามีกิจกรรมพอดีสอนเรื่องน้องฟิลถึงแล้วแอนตาร์กติกา
หลังจากที่เราใช้ชีวิตบนเรือกันมา2 วันทั้งสู้กับอาการเมาเรือแถมยังเจอคลื่นที่แรงจนเดินตรงๆยังไม่ได้นี่คงเป็นประสบการณ์ที่เพชรลืมไม่ลงเลยแต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่เพชรรู้สึกเฮ้ยเอาวะสักครั้งในชีวิตและในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงแอนตาร์กติกามาดูกันว่าพวกเราจะได้เจออะไรบ้างต่อจากนี้ นี่คือแสงแรกของแอนตาร์กติกา ฮึดจำฮึด ถ่ายมุมไหนก็สวยอะจนแบบตอนนี้รู้สึกว่าขอมองด้วยตาก่อนขอ enjoy view ใช่น้องพังกินตรงนี้คือใกล้มาก ใกล้กว่าสวนสัตว์อีกเนี่ย ใช่สวยอ่ะที่ถูกมาที่ยอมกัดฟันจ่ายเงินมาทริปนี้อ่ะ